เอาละครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บทวิเคราะห์ของเราในวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นสุดๆในวงการคริปโตกัน คือปกติแล้วเนี่ยพอพูดถึงการเปิดตัวเหรียญใหม่ๆเรามักจะนึกถึงอะไรที่มันไวๆมาเร็วเคลมเร็วใช่ไหมครับแต่สิ่งที่เรากำลังจะมาคุยกันวันนี้มันต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับเพราะเรากำลังจะมาแกะรอยโปรเจกต์ที่เดินเกมด้วยความใจเย็นและมีแบบแผนสุดๆอย่าง Pi Network ครับลองฟังประโยคนี้ดูนะครับในขณะที่โปรเจกต์คริปโตอื่นๆสามารถเปิดตัวได้ง่ายๆด้วยแค่ไวท์เปเปอร์แผ่นเดียว Smart Contract หรือแม้กระทั่งเหรียญมีมตลกๆแต่ชุมชนของ Pi กลับเลือกที่จะใช้เวลาถึง6 ปีเต็มๆในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานโอ้โห6 ปีเลยนะครับทุกคนในโลกคริปโตที่ทุกอย่างหมุนไวเป็นจรวดเนี่ยการยอมซุ่มเงียบสร้างรากฐานนานขนาดนี้ถือว่าสวนกระแสสุดๆไปเลยครับทีนี้สำหรับหัวข้อหลักๆที่เราจะมาสรุปกันในวันนี้ก็จะมี 1. การสร้างระบบนิเวศของ Pi 2. การยืนยันตัวตนและกระแสหลัก 3. การเข้าสู่ Open Network และปิดท้ายด้วย 4. การสร้างอรรถประโยชน์ในโลกแห่งความเป็นจริงครับเอาล่ะครับเรามาเริ่มลุยกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่ากับการสร้างระบบนิเวศของ Pi ม้ามืดที่เตรียมตัวมาอย่างดีครับคือถ้าเราเอาการเปิดตัวคริปโตทั่วๆไปมาเทียบกับแนวทางของโปรเจกต์นี้เนี่ยภาพมันจะตัดกันชัดเจนมากเลยครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าตลาดส่วนใหญ่มักจะเน้นความไวเข้าตลาดให้เร็วที่สุดกอบโกยให้ไวที่สุดแต่ทางนี้เขาเลือกที่จะเดินเกมยาวครับเขาให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมระยะยาวมากๆการยอมเสียเวลาหลายปีเพื่อสร้างระบบนิเวศเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าพอถึงวันที่เขาพร้อมเปิดตัวจริงๆทุกอย่างมันต้องใช้งานได้จริงทันทีครับไม่ใช่แค่ขายฝันลมๆแรงๆบนหน้ากระดาษและรู้ไหมครับว่ามีตัวเลขตัวหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆ80%ครับใช่ครับ80%ของโทเค็นทั้งหมดในระบบถูกจัดสรรไว้ให้สำหรับผู้คนและชุมชนโดยเฉพาะการเทน้ำหนักให้เหรียญอยู่ในมือคนทั่วไปเยอะขนาดนี้มันเป็นการตอกย้ำจุดยืนเลยนะครับว่าเขาต้องการให้เทคโนโลยีนี้มันเข้าถึงมือคนหมู่มากจริงๆไม่ใช่อยู่แค่ในมือนักลงทุนรายใหญ่หรือกลุ่มคนรวยแค่ไม่กี่กลุ่มครับซึ่งหัวใจสำคัญของตัวเลข80%ที่ว่าเนี่ยก็คือคำว่าเข้าถึงได้และฟรีสำหรับทุกคนครับการออกแบบระบบเศรษฐกิจที่เอาชุมชนมาเป็นที่หนึ่งแบบนี้มันเป็นเหมือนการการันตีเลยนะครับว่าพอระบบทุกอย่างสร้างเสร็จปุ๊บประโยชน์จากการใช้งานมันจะตกไปถึงมือทุกคนที่พร้อมใช้งานทันทีพูดง่ายๆก็คืออำนาจที่แท้จริงจะถูกส่งมอบให้ผู้ใช้งานทั่วไปอย่างพวกเรานี่แหละครับมาต่อกันที่ส่วนที่2นะครับเรื่องของการยืนยันตัวตนและกระแสหลักและการตอบรับข้อวิจารณ์ในวงการคริปโตครับพวกเราน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับว่าบล็อกเชนส่วนใหญ่มักจะชูจุดขายเรื่องความเป็นนิรนามใครเป็นใครก็ไม่รู้ผ่านกระเป๋าเงินดิจิตอลแต่สำหรับที่นี่เขามาแปลกอีกแล้วครับทางโปรเจกต์เขาบังคับเลยนะครับว่าต้องมีการยืนยันตัวตนหรือ KYC สำหรับผู้ใช้ทั่วไปและ KYB สำหรับธุรกิจทำไมน่ะหรอครับก็เพราะเขาต้องการสร้างเครือข่ายหลักหรือ Mainnet ที่มีความปลอดภัยขั้นสุดและที่สำคัญคือต้องเต็มไปด้วยผู้ใช้งานที่มีตัวตนอยู่จริงๆนับล้านคนยังไงล่ะครับซึ่งแนวคิดนี้ถือเป็นปรัชญาหลักของโปรเจกต์เลยก็ว่าได้ครับมันคือการบอกว่าเฮ้ยการกระจายศูนย์หรือ decentralization เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราต้องหลบๆซ่อนๆหรือตรวจสอบอะไรไม่ได้เลยนะการที่เรามีเครือข่ายที่เต็มไปด้วยผู้ใช้งานที่มีตัวตนจริงๆแถมยังยืนยันความถูกต้องได้เนี่ยกลับจะยิ่งสร้างความน่าเชื่อถือที่เคร่งครัดและแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกครับแต่แน่นอนครับพอทำแบบนี้ปั๊บเสียงวิจารณ์ก็ตามมาทันทีหลายคนในวงการคริปโตดั้งเดิมตั้งคำถามเลยว่าแบบนี้ผู้ใช้งานของโปรเจกต์นี้มันดูเป็นคนทั่วไปหรือเป็นกระแสหลักมากเกินไปหรือเปล่าการเอาคนธรรมดาเข้ามาเยอะขนาดนี้มันจะทำให้เสียเสน่ห์ความเป็นคริปโตดั้งเดิมไปไหมเป็นประเด็นความขัดแย้งที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยนะครับแต่รู้ไหมครับโปรเจกต์นี้เขามองข้ามช็อตไปไกลกว่านั้นเยอะเลยครับเขามองว่าการที่คนธรรมดาทั่วไปเข้ามาผสมผสานกับกลุ่มคนที่เล่นคริปโตอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่จุดอ่อนเลยแต่มันคือจุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดต่างหากเพราะคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยแหละครับคือฟันเฟืองชิ้นสำคัญที่สุดที่จะดันให้เกิดการยอมรับในระดับมวลชนหรือที่เรียกกันว่า mass adoption ซึ่งพูดก็พูดเถอะครับนี่แหละคือความฝันสูงสุดที่ทุกบล็อกเชนบนโลกนี้อยากจะไปให้ถึงมีประโยคนึงที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้โดนใจสุดๆครับเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ได้แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีจะอยู่รอดได้
ก็ต่อเมื่อมันตอบสนองความต้องการที่แท้จริงของคนส่วนใหญ่มิฉะนั้นมันก็จะเป็นเพียงแค่กระแสที่ผ่านไปคมมากครับมันคือการตอกย้ำว่าอรรถประโยชน์ที่แท้จริงของบล็อกเชนมันต้องเอามาแก้ปัญหาในชีวิตจริงของคนทั่วไปได้ครับไม่ใช่วนเวียนอยู่แค่ในกลุ่มเฉพาะทางการดึงดูดกระแสหลักเข้ามาให้ได้จึงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เทคโนโลยีนี้รอดและเติบโตอย่างยั่งยืนครับเอาละครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงส่วนที่ 3 แล้วการเข้าสู่ Open Network จุดเปลี่ยนครั้งสำคัญครับก่อนอื่นขอปรับความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนิดนึงนะครับคำว่า Open Network ในที่นี้เนี่ยมันหมายถึงจังหวะเวลาที่บล็อกเชนทำการปลดล็อกหรือพูดง่ายๆคือการทุบกำแพงไฟวอลที่เคยปิดกั้นระบบไว้ออกไปเพื่อเปิดประตูต้อนรับการเชื่อมต่อจากโลกภายนอกอย่างอิสระเสรีครับซึ่งการทุบกำแพงไฟวอลครั้งนี้ขอบอกเลยว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงระดับแผ่นดินไหวเลยล่ะครับลองคิดดูนะครับจากระบบปิดที่พวกเขาซุ่มเงียบพัฒนากันมานานหลายปีตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นระบบเปิดแบบเต็มรูปแบบที่พร้อมจะเชื่อมต่อกับผู้คนธุรกิจและแพลตฟอร์มอื่นๆทั่วโลกแล้วครับนั่นแปลว่าของจริงมันกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับทุกคนทีนี้เราก็มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับส่วนที่ 4การสร้างอัตประโยชน์ในโลกแห่งความเป็นจริงโอกาสที่รออยู่ครับและพอระบบมันเปิดกว้างปุ๊บใครละที่จะได้ประโยชน์เราจะเห็นชัดเลยครับว่ามันมี 4 กลุ่มหลักๆที่เตรียมรับโอกาสนี้กลุ่มแรกคือผู้ค้าครับที่จะสามารถลุยตลาดการค้าท้องถิ่นได้ง่ายขึ้นกลุ่มที่ 2 คือนักพัฒนาที่พร้อมจะสร้างสรรค์แอปพลิเคชันเจ๋งๆกลุ่มที่ 3 คือเหล่าครีเอเตอร์ที่จะมีพื้นที่ขยายอิทธิพลของตัวเองและกลุ่มสุดท้ายขาดไม่ได้เลยครับเหล่าไพโอเนียร์หรือผู้ใช้งานอย่างพวกเรานี่แหละที่จะสามารถทำธุรกรรมและเชื่อมต่อกันได้อย่างอิสระเสรีทุกส่วนมันจะร้อยเรียงเข้าด้วยกันเป็นอีโคซิสเต็มที่สมบูรณ์แบบมากครับและที่น่าสนใจสุดๆคือสิ่งที่เขาเตรียมไว้ซัพพอร์ตกองทัพนักพัฒนาครับคือถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่มีโมเดลธุรกิจหรือมีของพร้อมขายอยู่แล้วคุณก็สามารถกระโดดเข้ามาเทสและลุยตลาดได้เลยทันทีแต่ถ้าคุณเป็นนักพัฒนาที่มีแค่ไอเดียทำแอปเจ๋งๆแต่ยังไม่มีโมเดลธุรกิจหาเงินไม่ต้องห่วงครับเครือข่ายของเขามีทั้งระบบดึงดูดผู้ใช้งานและเครื่องมือสร้างรายได้เตรียมไว้รองรับหมดแล้วเรียบร้อยเรียกว่าเปิดพื้นที่ไว้ต้อนรับนักพัฒนาทุกระดับจริงๆครับแน่นอนครับว่าในโลกคริปโตเนี่ยเสียงวิจารณ์มันมีตลอดเวลาอยู่แล้วแต่ข้อความนี้จากแหล่งข้อมูลถือเป็นการย้ำเตือนสติที่ทรงพลังมากครับเขาบอกว่าอย่าปล่อยให้เสียงรบกวนทำให้ไขว้เขวจงมุ่งมั่นทำงานและสร้างสรรค์ต่อไปคือเป็นการบอกให้ชุมชนโฟกัสที่เป้าหมายครับไม่ต้องไปสนดราม่ารอบข้างก้มหน้าก้มตาสร้างเทคโนโลยีให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อพิสูจน์ให้โลกเห็นไปเลยว่าคริปโตเคอเรนซีที่เน้นการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันมันเป็นไปได้ครับจากทั้งหมดที่เราวิเคราะห์กันมาสิ่งที่โปรเจกต์นี้พยายามทำทั้งการดึงคนทั่วไปเข้ามาทั้งการยืนยันตัวตนอย่างเข้มงวดมันนำไปสู่คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุดครับว่าการที่ระบบนิเวศแห่งนี้ให้ความสำคัญกับคนกลุ่มใหญ่ในกระแสหลักแบบนี้มันจะกลายเป็นการสร้างนิยามใหม่ให้กับอนาคตของคริปโตได้จริงๆหรือไม่เป็นประเด็นที่น่าติดตามและน่าคิดต่อจริงๆครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปแบบจัดเต็มได้เลยผมจะเข้าไปตอบด้วยตัวเองครับหากเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องอ่องชาแนลและแชร์ไปให้เพื่อนๆกันด้วยนะครับขอฝากเพจ Facebook อ่องจิปาถะอ่อง everything ไว้อีกช่องทางด้วยอ๋อหากพี่น้องต้องการเข้าห้อง PyBot Academy เพื่อเรียนรู้ทุกขั้นตอนการสมัครและการ KYC ให้กดดูเพิ่มเติมแล้วเลื่อนดูลิงก์เข้าห้องได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ